ยิ่งตัวเองห่วยมากเท่าไหร่ยิ่งมีโอกาสเก่งได้มากขึ้นเท่านั้นหลังจากที่ผมเห็นข้อความนี้ในหนังสือผมรู้ได้ทันทีเลยครับว่านี่คือหนังสือที่เหมาะกับผมที่สุดในช่วงเวลาแบบนี้ช่วงเวลาที่ผมรู้สึกว่าชีวิตของเรามันเร่งรีบมากๆเราพยายามสู้ชีวิตในทุกๆวันเพื่อให้มีชีวิตที่ดีที่สุดแต่มันก็เหนื่อยกว่าที่คิดไว้เยอะมากเพราะชีวิตมันดันสู้เรากลับนี่สิ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่มนี้น่าเล่าครับตอนนี้คุณอยู่กับผมกิตชาติศิริโดยผมนะครับจะนำหนังสือที่น่าสนใจมาสรุปและนำเสนอในรูปแบบของผมเพื่อที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังเข้าใจได้ง่ายขึ้นและสามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับหนังสือที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ก็คือหนังสือที่ชื่อว่าชีวิตสู้กลับแบบนี้ต้องทำยังไงก่อนที่จะไปฟังกันผมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ทำไมยิ่งโตยิ่งเหนื่อยจังเลยนะคำพูดติดปากของใครหลายๆคนรวมไปถึงตัวของผมเองด้วยครับจากเด็กตัวเล็กๆที่เติบโตผ่านเรื่องราวและเวลาเข้าเรียนอนุบาลประถมมัธยมและเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเรียนจบก็ต้องหางานทำต่อเปลี่ยนผ่านจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งปัญหาต่างๆในชีวิตก็ยังคงมีเหมือนเดิมตั้งแต่วันที่เราเป็นเด็กจนวันที่กลายเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเพียงแค่เรื่องราวก็อาจจะแตกต่างกันออกไปแต่สิ่งที่หลายๆคนเป็นเหมือนกันและพูดตรงกันก็คือ ยิ่งโตขึ้นยิ่งรู้สึกว่าตัวเองยิ้มน้อยลงครับในแต่ละวันพวกเราต่างใช้ความพยายามกันอย่างมากพยายามพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีกว่าเดิมพยายามฝึกฝนให้เก่งให้โดดเด่นกว่าใครๆพยายามวิ่งตามโลกใบนี้ให้ทันเราพยายามทำทุกวันให้มีความหมายครับแต่บางครั้งมันก็รู้สึกหมดแรงจนอยากจะทิ้งตัวลงบนที่นอนนุ่มๆแล้วก็หยุดพักหยุดคิดหยุดปัญหาทุกอย่างเอาไว้แล้วค่อยลุกขึ้นมาสู้ใหม่เมื่อพร้อมแต่ชีวิต ดันไม่อนุญาตให้เราทำนี่สิครับในความเป็นจริงแล้วต่อให้เราจะพร้อมหรือว่าไม่พร้อมเราก็ต้องสู้อยู่ดีครับเพราะภาระหน้าที่ที่เราแบกรับไว้เพราะเงื่อนไขต่างๆที่แตกต่างกันไปในแต่ละคนการรับผิดชอบชีวิตตัวเองแบบ100%นี่ผมว่ายากแล้วแต่ถ้าต้องแบกรับความคาดหวังจากสังคมรอบตัวไปด้วยนี่มันยิ่งยากขึ้นหลายเท่าเลยครับแน่นอนครับว่าชีวิตมันไม่ได้ง่ายเลยจริงๆแต่ถึงอย่างไรมันก็ไม่ได้ยากจนถึงขั้นที่เราจะไม่สามารถมีความสุขไปกับมันได้ครับ อย่ามัวแต่รอให้ชีวิตง่ายขึ้นแล้วค่อยมีความสุข เพราะวันนั้นอาจจะไม่มีวันมาถึง บางทีความสำเร็จที่เราจินตนาการไว้ มันอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่เราคิด จากประโยคเปิดที่หนังสือได้บอกไว้ว่ายิ่งเราห่วยมากเท่าไหร่ แปลว่าเรายิ่งมีโอกาสเก่งขึ้นได้มากเท่านั้น ประโยคนี้ทำให้ผมมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งครับ จากที่คิดว่าการที่เราห่วยแตกมันคือความล้มเหลวและความตกต่ำของชีวิต แต่หนังสือกลับบอกว่ามันคือบทเรียนที่จะปูทางให้เราไปสู่เป้าหมายของเราต่างหากล่ะแค่ปรับวิธีมอง เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตเราก็อาจจะเบาลงกว่าเดิมเยอะมากๆเลยครับวันนี้เราจะมาลองทบทวนและมองชีวิตของเรากันใหม่อีกครั้งครับหนังสือเล่มนี้เกิดมาจากนักเขียนมากฝีมือที่มอบมุมมองและข้อคิดที่น่าสนใจไว้ในแต่ละพาร์ทของตัวเองไม่ว่าจะเป็นหมอจริงดีเจพี่อ้อยคุณนพดลร่มโพและอีกหลายๆคนโดยเนื้อหาในวันนี้ที่เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันก็คือมุมมองการใช้ชีวิตในด้านของการงานการเงินสุขภาพความสัมพันธ์ครับและผมก็จะส่งท้ายด้วยจดหมายซึ้งๆที่คุณหนอมเจ้าของเพจแท็กบักหนอมที่เขาได้เขียนไว้ให้ลูกชายของเขาในอนาคตได้อ่านกันครับหนังสือเล่มนี้ได้นำเสนอแนวคิดที่น่าสนใจของนักเขียนแต่ละคนไว้เพื่อให้เรามีวิธีรับมือในวันที่ชีวิตสู้เรากลับ ในส่วนแรกเรามาเริ่มกันที่หัวข้อการงานกันก่อนเลยครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าคนเราควรมีความสุขกับงานที่ทำเพราะเวลาทำงานนั้นมากถึง1 ใน 3ของวันปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่างานคือส่วนที่สำคัญในชีวิตของเรามากๆเพราะงานที่ดีต่อชีวิตจะทำให้เรามีชีวิตที่มีความหมายมากขึ้นด้วยหนังสือได้แบ่งลักษณะของงานที่ดีต่อชีวิตมาให้เรา5 ข้อดังนี้ครับ 1. งานที่ทำให้เรารักษาสมดุลกับชีวิตด้านอื่นได้ การทำงานหนักจำเป็นบ้างในบางสถานการณ์ครับ แต่ถ้าเราต้องทำงานหนักแล้วกระทบต่อชีวิตส่วนตัวทำให้เราต้องเสียงาน เสียครอบครัว เสียสุขภาพที่ดี อันนี้ผมคิดว่าในระยะยาวมันไม่คุ้มค่าเอามากๆเลยครับ 2. งานที่เพื่อนร่วมงานไม่เป็นพิษต่อจิตใจ หนังสือบอกว่า 80% ของความทุกข์ใจในที่ทำงานเกิดขึ้นจากการมีเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานที่ไม่ดีครับ 3. งานที่เราได้แสดงศักยภาพที่เรามี คนเราแต่ละคนล้วนมีความถนัดในแต่ละด้านต่างกันออกไป แต่ถ้าเราไม่มีโอกาสได้แสดงศักยภาพเหล่านั้นออกมา ในวันหนึ่งเราจะกลายเป็นคนที่สูญเสียความมั่นใจได้ครับ การทำงานที่เปิดโอกาสให้เราได้แสดงความสามารถจะทำให้เราเห็นคุณค่าของตัวเองและรักตัวเองได้มากขึ้นครับ 4. งานที่ช่วยให้เรามีสุขภาพจิตที่ดี
งานที่ทำร้ายสุขภาพจิตของเรานั้นคงไม่ต่างอะไรจากการที่เราออกจากบ้านไปทุกวันเพื่อทำร้ายตัวเองเลยครับ 5. งานที่เราชอบหรือว่าถนัดเป็นไปได้ถ้ามีโอกาสครับหนังสือได้แนะนำให้เราเลือกงานที่ชอบหรือที่เราถนัดเป็นอย่างแรกก่อนเลยครับแต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็ลองปรับมุมมองหาสิ่งที่เราชอบหรือมีความสุขจากการทำงานนั้นแทนครับส่วนในเรื่องของความถนัดนั้นเขาบอกว่าของแบบนี้ใช้เวลาฝึกฝนกันได้ครับในช่วงเริ่มต้นมันยากมากๆเลยครับที่เราจะเก่งได้ในทันทีแต่ถ้าหากคุณผู้ฟังคนไหนรู้สึกว่าตอนนี้ไม่มีความสุขกับงานที่ทำเลยให้เราลองตั้งคำถามนี้กับตัวเองกันดูนะครับคำถามข้อที่1เราให้น้ำหนักกับข้อเสียมากเกินไปหรือเปล่ามีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งจากคุณหนุ่มเมืองจันทร์เขาเล่าว่าพระอาจารย์พรหมลูกศิษย์ของหลวงพ่อชาเคยก่อกำแพงแล้ววางอิฐ2 ก้อนพลาดครับทำให้เมื่อเวลามีแขกมาเยี่ยมพระอาจารย์ก็จะหลีกเลี่ยงไม่พาแขกเดินผ่านบริเวณนั้นเพราะอิฐที่ก่อพลาดไป2 ก้อนแต่ก็มีชายคนหนึ่งที่เห็นกำแพงนี้และกล่าวขึ้นมาว่ากำแพงนี้สวยดีนะครับพระอาจารย์เลยพูดด้วยอารมณ์ขันว่าจะสวยอะไรกันมีอิฐตั้ง2 ก้อนที่ก่อไว้ผิดชายหนุ่มจึงตอบกลับมาว่าผมเห็นอิฐ2 ก้อนที่วางไม่ดีครับแต่ทุกก้อนที่เหลือมันถูกก่อไว้อย่างสวยงามมากๆนี่แหละครับในงานของพวกเราก็เหมือนกันครับหลายๆครั้งเราอาจจะจดจ่อกับอิฐ2 ก้อนนั้นมากเกินไปจนทำให้เรามองไม่เห็นสิ่งดีๆที่มันเป็นส่วนใหญ่ไปหรือเปล่าครับต่อมาคำถามข้อที่2นะครับเราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลอยู่หรือเปล่าหนังสือได้บอกว่าเรามักไม่ได้ตัดสินสิ่งต่างๆเพราะว่ามันไม่ถูกต้องแต่เราตัดสินสิ่งต่างๆเพราะมันไม่ถูกใจเราต่างหากไม่ผิดเลยครับที่เราอยากจะให้อะไรมันดีขึ้นแต่ถ้าเราไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางมากเกินไปก็จะพอเข้าใจได้ว่าปัญหาบางอย่างต้องใช้เวลาแก้อย่าเพิ่งคิดไปว่าปัญหาของเรานั้นสำคัญและเร่งด่วนที่สุดหากใครเห็นไม่ตรงกันก็อย่าเพิ่งไปโกรธเคืองพวกเขาเลยครับลองถอยออกมาแล้วมองกลับไปยังสถานการณ์ที่เราเริ่มสับสนอีกครั้งนะครับลองทบทวนดูอีกทีเราจะได้ไม่เผลอทุบกำแพงที่สร้างขึ้นมาด้วยมือของเราครับแต่ถ้าคุณผู้ฟังได้คำตอบให้ตัวเองอย่างชัดเจนแล้วว่าเราไม่มีความสุขกับงานที่ทำอยู่จริงๆแล้วมีความรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนสายงานที่ทำอยู่หนังสือเล่มนี้ก็ได้มอบหลักการดีๆมาให้เราเหมือนกันครับคุณบิลเบอร์เน็ตอาจารย์มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดที่เป็นเจ้าของวิชาอันโด่งดังอย่าง Designing Your Life ได้พูดถึงหลักการในการพิจารณาถึงปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนสายงานไว้ดังนี้ครับมันคงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับถ้าเราทำงานมาสักพักแล้วอยากเปลี่ยนงานเพราะรู้สึกว่าหมดแพชชั่นรู้สึกว่าสายอาชีพนี้ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขหากเราค้นพบว่าอะไรที่ทำให้เรามีความสุขค้นพบว่าสิ่งนั้นทำให้เราสามารถมีรอยยิ้มได้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กๆแต่ข้อมูลพวกนี้จะทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ครับหลังจากที่เราหาความสุขหรือสิ่งที่อยากทำเจอแล้วให้ลองไปพูดคุยกับคนที่ทำอาชีพที่เราสนใจดูครับกระบวนการนี้เขาเรียกว่า prototyping conversation แปลเป็นไทยว่าบทสนทนาต้นแบบบางคนอาจจะมองว่าเดี๋ยวค่อยไปตายเอาดาบหน้าก็ได้แต่จริงๆแล้วเราควรถามคนที่ทำอาชีพที่เราอยากทำครับว่าหน้างานจริงๆแล้วมันเป็นยังไงเขารู้สึกยังไงเวลาทำงานนี้มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรและข้อที่ควรระวังมีอะไรบ้างหากเรายังสนใจในอาชีพนั้นอยู่ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำ prototyping experience เป็นการเริ่มทำอาชีพนั้นโดยยังไม่ต้องทุ่มเททุกอย่างลงไปครับเช่นหากเราเป็นวิศวกรแล้วอยากเปลี่ยนสายงานไปเป็นบาริสต้าเราอาจจะไปขอฝึกงานที่ร้านกาแฟสัก 1-2 เดือนเพื่อดูว่าการทำงานนั้นจริงๆมันเป็นอย่างไรมีเรื่องไหนที่เรานึกไม่ถึงถ้าสมมติมันเป็นงานที่ไม่ใช่สำหรับเราจะได้ถอนตัวออกมาได้ทันครับแต่ถ้าเรายังรู้สึกชอบในงานนี้ก็แปลว่าหากเราได้ทำงานนี้ต่อให้เราต้องเจอกับอุปสรรคเราก็พร้อมที่จะรับมือกับมันประสบการณ์เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะบางทีเราไม่รู้หรอกครับว่าเราต้องการอะไรจนกว่าเราจะได้ลงมือทำมันจริงๆดังนั้นก่อนที่จะเปลี่ยนสายงานใหม่ลองใช้หลักการพวกนี้ดูนะครับหากเรามีความลุ่มหลงในสิ่งที่ทำแล้วเรามีความอุตสาหะไม่ล้มเลิกง่ายๆเราจะมีกฤษครับซึ่งคำว่ากฤษในที่นี้เป็นตัวแบ่งระหว่างคนที่สำเร็จและคนที่ล้มเหลวออกจากกันครับมันแปลเป็นไทยว่าความทรหดพูดง่ายๆว่าหากเราอยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเราจะต้องมีกฤษหรือความทรหดนั่นเองครับเราควรทำงานโดยการคำนึงถึงปัจจัย4ข้อดังนี้ครับข้อที่1คือความสนใจหนังสือแนะนำว่าอย่าไปเลือกงานที่ไม่ชอบแต่เงินดีกว่าเลยครับทำไปก็ฝืนสุดท้ายเราอาจจะไม่ก้าวหน้ายิ่งทำยิ่งอยู่กับที่โอกาสที่สำเร็จก็มีน้อยข้อที่2คือการฝึกฝนครับถ้าเราอยากสำเร็จแต่ไม่รู้จักพัฒนามันก็จะทำให้เราย่ำอยู่กับที่เช่นกันครับข้อที่3คือหาจุดมุ่งหมายให้เจอครับเราต้องรู้ว่าเราทำงานนี้ไปเพื่ออะไรเช่นอยากสำเร็จอยากรวยอันนี้คือทำเพื่อตัวเองซึ่งมันไม่ได้ผิดเลยแล้วก็ปกติมากๆ
แต่ถ้าเราปรับจุดหมายของเราให้มากกว่าแค่การทำเพื่อตัวเองมันจะทำให้พลังเรามากขึ้นตามไปด้วยครับเช่นอยากทำเพื่อให้พ่อแม่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอะไรทำนองนี้อีกทางหนึ่งก็คือลองดูสินค้าหรือบริการขององค์กรของเราดูครับว่ามันมีอะไรบ้างที่ช่วยเหลือให้ผู้คนมีชีวิตที่ดีมากขึ้นวิธีนี้จะช่วยเพิ่มไฟในการทำงานของเราได้ดีเลยครับข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายคือความหวังครับไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามมันจะมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกท้อรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ไปไหนสักทีมันล้มเหลวจนหลายๆคนก็ล้มเลิกสิ่งที่ทำไปแต่ถ้าเรามีคำตอบให้ตัวเองแล้วว่านั่นคือสิ่งที่เราพยายามฝึกฝนเพราะเราสนใจมาโดยตลอดให้คิดไว้แบบนี้ครับวันนี้มันอาจจะยังไม่ใช่วันของเราขอให้มีความหวังไว้ครับว่าวันของเราจะมาถึงอย่างแน่นอนลองนำข้อคิดพวกนี้ไปปรับใช้ในวันที่อะไรๆก็ไม่เป็นดั่งใจดูนะครับมาต่อกันที่หัวข้อในเรื่องของการเงินกันนะครับเราอาจจะไม่ได้ลงลึกถึงรายละเอียดหรือขั้นตอนในการหาเงินหรือเก็บออมเงินขนาดนั้นนะครับแต่ผมจะนำ mindset ที่น่าสนใจของหนังสือเล่มนี้ที่สามารถนำมาปรับใช้ในการดูแลการเงินของเราได้ครับการเงินของเราจะดีหรือไม่ดีบางทีมันก็มีหลายๆปัจจัยประกอบเข้าด้วยกันครับแต่ส่วนหลักๆแล้วมันก็คือตัวของเรานั่นแหละครับอาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องส่งต้องดูแลคนในครอบครัวหรือรับผิดชอบหนี้สินแต่ถ้าเรายิ่งมี mindset ที่ไม่ดีเกี่ยวกับการใช้เงินแบบนี้เราก็จะยิ่งเหนื่อยเข้าไปกันใหญ่เลยครับเวลาที่เราตัดสินใจอะไรถ้ามีความกดดันจากคนรอบตัวหรือสังคมมันจะทำให้เราเกิดความขัดแย้งในตัวเองครับว่าเราควรจะเลือกทางไหนดีโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินครับเช่นถ้าเรารู้สึกว่าชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้มันก็ลงตัวดีอยู่แล้วสามารถเดินทางด้วยการนั่งรถสาธารณะได้แต่คนรอบตัวมองว่าควรจะต้องมีรถขับเองสิควรจะต้องมีบ้านสิอะไรแบบนี้มันทำให้เราไขว้เขวได้สุดๆเลยใช่ไหมครับหนังสือเล่มนี้นะครับเขาได้แนะนำว่าหากเราจะตัดสินใจอะไรจงอย่าเลือกทางที่ทำให้เรากลับมาโทษคนอื่นในภายหลังครับเช่นถ้าเราอยากซื้อรถก็อย่าซื้อเพราะว่าคำแนะนำของคนอื่น100%เลยแต่ควรพิจารณาถึงความต้องการและความจำเป็นของเราอย่างแท้จริงด้วยในการตัดสินใจอะไรโดยเฉพาะเรื่องของการเงินของเราเรื่องที่เราต้องเสียเงินหากยังไม่แน่ใจไม่ต้องรีบตัดสินใจในทันทีครับลองค่อยๆคิดวิเคราะห์ข้อเสียข้อดีของสิ่งที่เรากำลังจะต้องเสียเงินเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาสอบถามหลายๆคนที่มีประสบการณ์ไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเมื่อเราได้กลั่นกรองอย่างดีแล้วไม่ว่าจะเลือกเส้นทางใดให้ถามใจตัวเองดูว่าหากมีสิ่งที่ไม่ถูกใจเกิดขึ้นจากการตัดสินใจนี้เราจะโทษคนอื่นหรือไม่เพราะหากเราเป็นคนที่ชอบฝากการตัดสินใจไว้กับคนอื่นสุดท้ายเมื่อเกิดปัญหาขึ้นเราคนเดียวล้วนๆเลยครับที่ต้องรับผลกับการตัดสินใจที่จะตามมาชีวิตเป็นของเราเองเราควรเลือกเส้นทางด้วยตัวเองสุดท้ายไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรเราเป็นเจ้าของการตัดสินใจในครั้งนั้นครับถ้าหากเราคิดแบบนี้ผมเชื่อว่าวินัยในการจ่ายเงินของเราเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยครับไม่ว่าคนอื่นหรือสังคมจะพูดยังไงแต่การตัดสินใจเรื่องของการเงินก็ขึ้นอยู่กับเราอยู่ดีถ้าหากเราต้องเสียเงินก็เสียเงินให้กับสิ่งที่เกิดประโยชน์หรือสิ่งที่จำเป็นในชีวิตของเรากันดีกว่าครับและเนื้อหาที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้เป็นเรื่องของคุณโอมสิริวีรกุลเจ้าของเพจ Creative Salary หนึ่งในนักเขียนของหนังสือเล่มนี้เขาได้ฝากจดหมายทางการเงินจากวิกฤตในชีวิตจริงไว้ให้เราได้เรียนรู้กันครับคุณโอมเล่าว่าในอดีตเขาได้ยินคำพูดที่ว่าเงินทองเป็นของนอกกายบ่อยมากๆมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นยิ่งโตขึ้นก็รู้สึกว่าประโยคนี้มันย้อนแย้งต่อวิถีชีวิตของเราที่ต้องอยู่บนโลกของทุนนิยมอย่างมากซึ่งคุณโอมก็ได้มองตรงกันข้ามว่าเอาจริงๆเงินนี่มันโคตรสำคัญมากๆเลยครับโดยเฉพาะในวันที่เราต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองอย่างเต็มตัวเมื่อเราเข้าสู่วัยทำงานถึงแม้ว่าเราจะรู้อย่างนี้แต่ในช่วง 3-4 ปีแรกของการทำงานคุณโอมก็ไม่ได้มีวิธีจัดการและบริหารทางการเงินเลยครับสิ่งที่ทำให้เขาอยู่ได้เพราะเขาเติบโตมาในยุคที่เงินเดือน 10,000 บาทราคารถเมล์ 3-5 บาทซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็ได้พักอาศัยอยู่กับพ่อแม่มันก็ทำให้เขาสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในบางส่วนลงไปได้แต่สาเหตุที่ทำให้เขาไม่มีเงินเก็บเลยก็เพราะไลฟ์สไตล์ในการเข้าสังคมที่ต้องออกไปปาร์ตี้สังสรรค์อยู่ทุกคืนวันศุกร์ซึ่งไม่ใช่แค่คุณโอมหรอกครับผมเชื่อว่าทุกวันนี้มันก็ยังเป็นกับดักของคนจำนวนมากอยู่เหมือนเดิมเสียงเคาะประตูห้องดังขึ้นแต่เช้าโอมรีบลงไปดูแม่เร็วๆแม่แกเป็นลมพอสิ้นเสียงของคุณพ่อคุณโอมก็รีบพาแม่ไปโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเลยครับและโชคชะตาก็ไม่ได้เข้าข้างเขาเลยหลังจากการตรวจโดยละเอียดผลปรากฏว่าคุณแม่ของคุณโอมเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับวิกฤตในครั้งนี้ได้เปลี่ยนชีวิตของคุณโอมไปตลอดกาลเลยครับสมาธิในการทำงานได้แตกกระเจิงภาพในหัวจินตนาการไปถึงวันที่เปิดประตูกลับบ้านไปแล้วไม่ได้เจอแม่อยากรักษาคุณแม่ให้กลับมาหายดีอีกครั้งแต่
แต่ก็ต้องกังวลกับค่ารักษาที่มันแพงแสนแพงทำให้คุณโอมเห็นความสำคัญของเงินมากๆมีแต่คำถามที่ว่าจะหาเงินมากขนาดนั้นมารักษาได้ยังไงใช่ครับในความโชคร้ายก็ยังพอมีความโชคดีอยู่บ้างคือแม่ของคุณโอมเขาได้ทำประกันไว้ครับเรื่องนี้ก็พอจะทำให้คุณโอมโล่งอกขึ้นมาในระดับหนึ่งบทเรียนครั้งนี้ทำให้คุณโอมกลับมาตั้งหลักในชีวิตใหม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงินเพื่อที่จะสามารถดูแลตัวเองและครอบครัวได้ดีกว่าในอดีตคุณโอมเริ่มต้นด้วยการหาความรู้ทางการเงินในอินเทอร์เน็ตสิ่งแรกที่เขาลงมือทำตามก็คือการซื้อสมุดจดบัญชีรายรับรายจ่ายมา1เล่มและบังคับให้ตัวเองนั่งเขียนทุกวันแม้การทำบัญชีจะไม่ได้ทำให้ตัวเลขในบัญชีเติบโตขึ้นแต่สิ่งนี้ทำให้เขามีสินทรัพย์ชิ้นแรกครับนั่นก็คือนิสัยใหม่ทางการเงินหลังจากนั้นเขาก็เริ่มออมเงินด้วยเงินจำนวน 10% ของเงินเดือนเมื่อเราปรับและควบคุมการใช้จ่ายให้ดีขึ้นเราจะออมเงินได้อย่างไม่เดือดร้อนในการใช้ชีวิตเลยครับคุณโอมเขาเริ่มลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่บริษัทมีให้พนักงานแล้วมันก็ทำให้เขาได้รับสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีอีกต่อหนึ่งและทำประกันเพิ่มเติมเพื่อป้องกันความเสี่ยงของเงินต้นและเขาก็ยังลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์และหุ้นรวมไปถึงการสร้างงานลิขสิทธิ์อย่างเช่นการเขียนหนังสือครับเห็นได้ชัดเลยครับว่าการสร้างรายได้เพิ่มเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสิ่งนี้จะทำให้เราหาหนทางในการเป็นคนที่เก่งขององค์กรเพื่อสร้างผลงานให้ฐานเงินเดือนของเราขยับได้รับโบนัสและโอกาสอื่นๆเพิ่มคุณโอมแนะนำว่าให้เราลองเปลี่ยนการตั้งคำถามดูครับจากเดิมที่เราถามว่าอยากอยู่ในองค์กรนี้ให้นานที่สุดกี่ปีหรือเราควรจะฝากชีวิตไว้กับองค์กรยาวๆไปเลยให้เปลี่ยนมาถามว่าทำไมองค์กรควรต้องรักษาเราไว้คุณค่าของเราคืออะไรเราจะเติบโตกับองค์กรนี้ได้ในทิศทางไหนบ้างทั้งหมดนี้ส่งผลต่อแผนการในการทำงานมากๆเลยครับคุณโอมเขาได้ทิ้งท้ายไว้ว่าสิ่งที่เขาอยากจะแก้ไขก็คือเขาอยากจะใส่ใจในเรื่องของการเงินตั้งแต่วันแรกที่เขาสามารถหาเงินได้เองเลยครับพวกเราก็เช่นกันครับถ้าวันนี้เรายังพอวางแผนปรับเปลี่ยนเรื่องของการเงินของเราให้มันดีขึ้นได้เราเริ่มทำกันทันทีเลยนะครับอย่ารอให้วิกฤตมาบีบบังคับให้เราต้องปรับตัวเพราะมันคงทรมานมากแน่ๆครับเรามาที่หัวข้อของสุขภาพกันต่อเลยนะครับในช่วงที่พวกเรากำลังสู้ชีวิตกันอยู่นั้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับที่พวกเราจะรอดพ้นจากการถูกความเครียดเข้าโจมตีเมื่อเราเครียดก็ส่งผลกระทบหลายๆอย่างต่อร่างกายของเราดังนั้นมาเรียนรู้ทักษะการบริหารเพื่อที่จะช่วยให้เรามีร่างกายและสมองที่พร้อมกับการถูกชีวิตสู้กลับกันครับ CEO ของดุสิตธานีมีชื่อว่าคุณแต้มสุภจีครับเขาเป็นคนที่ productive สุดๆแต่เขากลับพูดว่าสุดท้ายเราไม่สามารถบริหารเวลาได้จริงๆหรอกเวลามันก็มีธรรมชาติของมันใน 100% ของเวลาเราอาจจะบริหารกันได้แค่ 50% เท่านั้นแหละแต่สิ่งที่พวกเราสามารถบริหารกันได้ 100% นั่นก็คือการบริหารพลังงานเราไม่จำเป็นต้องใช้พลังเท่ากันในทุกงานหรือทุกการประชุมเราจัดการอะไรกับเวลาไม่ได้เลยสิ่งเดียวที่เราจัดการได้ก็คือการจัดการตัวเองเราควรทำ time blocking เพื่อกันเวลาในส่วนของเราเอาไว้ไม่ใช่ให้คนอื่นเอาเวลาเราไปทั้งหมดและอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องมีการจัดการพลังงานของเราด้วยครับปัจจัยที่กระทบกับพลังงานตลอดทั้งวันของเราเช่นข้อที่1คุณภาพการนอนหลับในคืนที่ผ่านมาข้อที่2ประเภทของอาหารและเครื่องดื่มที่เรากินข้อที่3การออกกำลังกายการยืดเส้นยืดสายข้อที่4เวลาพักเบรกของเราข้อที่5ความยากความน่าเบื่อความอดทนของงานที่เราต้องเจอในวันนี้ข้อที่6พลังงานต่างๆที่เราดูดซับมาจากคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานหรือที่บ้าน2ข้อสุดท้ายเราอาจจะควบคุมไม่ได้แต่ที่เหลือเราคุมได้เกือบ 100% เลยครับดังนั้นเราควรนอนให้พอเพื่อที่จะได้ไม่งองแงแล้วมันจะช่วยให้เรามีสติปัญญากับความมุ่งมั่นได้ดีขึ้นมากๆเลยครับส่วนอาหารและเครื่องดื่มมันมีจริงๆนะครับอาหารประเภทที่เรากินแล้วพลังงานตกกินแล้วพลังงานดีลองศึกษาเรื่องพวกนี้เพิ่มเติมกันนะครับในเรื่องของการออกกำลังกายถ้าตอนเช้าเราออกกำลังกายอย่างพอดีพลังงานของเราจะดีไปทั้งวันเลยครับสุดท้ายก็คือเรื่องของการพักเบรกที่หลายๆคนมักละเลยและมองข้ามกันไปครับคุณผู้ฟังต้องอย่าไปคิดนะครับว่าการพักเบรกจะทำให้เราเสียเวลาเพราะขนาดการแข่งขันรถยนต์ฟอร์มูล่าวันยังต้องมีช่วงหยุดพักสั้นๆที่เขาเรียกกันว่าพิทสต็อปเลยครับแล้วนี่ร่างกายของเราไม่ใช่เครื่องจักรนะครับทำงานทุกวันก็ตาพร่าไหล่แข็งได้เหมือนกันรถฟอร์มูล่าวันพังแล้วยังมีอะไหล่ให้เปลี่ยนแต่ร่างกายเรานี่สิต่อให้ถูกซ่อมได้ก็ไม่ได้แปลว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเสมอไปนะครับมาขยายความกันต่ออีกสักหน่อยครับคุณผู้ฟังเคยไหมครับหยุดพักแต่ก็ไม่ได้หายเหนื่อยมากขนาดนั้นเผลอๆเหนื่อยยิ่งกว่าเดิมอีกต่างหาก
ถ้ามีความรู้สึกแบบนี้อยู่ผมว่าเราน่าจะพักผิดวิธีกันแน่ๆเลยครับยกตัวอย่างเช่นตอนที่เรามีเวลาว่างเราก็อยากจะดูหนังเพื่อพักผ่อนพอเปิด Netflix ขึ้นมาปุ๊บนั่งเลือกไปสุดท้ายผ่านไป30นาทีเรายังไม่ได้หนังที่อยากจะดูจากที่จะได้พักผ่อนก็กลายเป็นรู้สึกหงุดหงิดแทนหนังสือได้บอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่คนบอกว่าเครียดที่สุดเลยก็ว่าได้ครับเพราะเรามีตัวเลือกมากมายกว่ายุคไหนๆไอ้นั่นก็อยากทำไอ้นี่ก็อยากดูตัวเลือกมหาศาลเหล่านี้จึงทำให้เราเหนื่อยเพราะเรามีเวลาที่จำกัดไม่น่าเชื่อเลยครับว่านอกจากเราจะเหนื่อยจากการเรียนหรือการทำงานการพักผ่อนยังสามารถทำให้เราเหนื่อยได้อีกด้วยผมเชื่อว่าหลายๆคนมีช่วงพักที่ไม่ได้พักจริงๆกันเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยครับบางคนนั่งทำงานอยู่หน้าคอมเป็นเวลา8ชั่วโมงก็เลยเลือกที่จะพักสายตาด้วยการไถโทรศัพท์กลายเป็นว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเพราะสายตาเราไม่ได้ถูกพักเลยครับอีกทั้งการเล่นโซเชียลมันกระตุ้นอารมณ์ของเราได้เยอะมากทั้งชอบไม่ชอบชื่นชมอิจฉาโมโหไม่มียุคไหนที่มนุษย์จะเจออารมณ์หลากหลายแบบนี้ได้ในไม่กี่นาทีผลลัพธ์ของมันมี2 อย่างครับคือมันจะทำให้เราเกิดอารมณ์เหวี่ยงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงหรือไม่ก็บรรลุธรรมไปเลยครับ นี่จึงเป็นที่มาของการทำโซเชียลดีท็อกซ์ที่กำลังเป็นกระแสในปัจจุบันคือลดการจับมือถือหรือใช้ในเวลาที่จำกัดแต่เรื่องนี้มันยากมากจริงๆครับผมเองก็ใจไม่แข็งพอพลาดท่าให้มันอยู่บ่อยๆแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีวิธีในการต่อสู้กับมันนะครับตัวช่วยของเราก็คืองานอดิเรกครับการที่เรามีงานอดิเรกที่สนใจจะช่วยให้เราลดการใช้โทรศัพท์มือถือลงได้ครับเช่นการออกกำลังกายการเขียนบันทึกการปลูกต้นไม้ต่อกันดั้มเล่นกีฬาที่ชอบแต่งเพลงวาดรูปอะไรพวกนี้ครับงานอดิเรกพวกนี้นะครับจะช่วยให้เราสามารถผ่อนคลายได้อย่างแท้จริงครับและทำให้เราสดชื่นมีพลังพร้อมที่จะออกไปลุยกับโลกใบนี้ได้อีกครั้งครับเมื่อร่างกายเราดีพลังงานเราก็ดีชีวิตมันก็มีความสุขคุณผู้ฟังน่าจะเห็นตรงกันใช่ไหมครับถ้าให้เราเลือกสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตผมเชื่อว่าสุขภาพคือหนึ่งในลำดับแรกๆอย่างแน่นอนแต่ถ้าวันหนึ่งงานที่เราทำอยู่มันดันส่งผลกระทบที่แย่ต่อสุขภาพของเราคุณผู้ฟังจะเลือกทำยังไงกันดีครับคุณโอมสิริวีรกุลหนึ่งในผู้เขียนได้เล่าให้เราฟังแบบนี้ครับมีเช้าวันหนึ่งที่เขาลืมตาขึ้นมาแล้วพบกับความว่างเปล่าเพดานห้องน้ำคือภาพแรกที่เขาลืมตาขึ้นมามองเห็นหลังจากที่สติค่อยๆกลับมาก็ทำให้ลำดับเหตุการณ์ได้ว่าเขาได้เดินเข้ามาในห้องน้ำเพื่อที่กำลังจะอาบน้ำแต่ภาพทุกอย่างก็ดับไปนี่เป็นครั้งแรกของคุณโอมในวัยเพียง34ปีครับที่เขาล้มในห้องน้ำสาเหตุที่ล้มเพราะเกิดจากการพักผ่อนน้อยและความเครียดจากการทำงานที่แฝงมาอย่างไม่รู้ตัวคุณโอมสนุกกับงานที่ตัวเองทำอยู่แต่เขาทำงานหนักมากเกินไปแบบไม่รู้เวลาเหตุการณ์นี้ทำให้เขาตั้งคำถามกับตัวเองมากมายว่านี่เรากำลังใช้ชีวิตแบบไหนกันอยู่นะเราทำร้ายชีวิตตัวเองอยู่หรือเปล่าเขาเดินออกจากห้องน้ำและนั่งทบทวนชีวิตอย่างเงียบๆเขาใช้เวลากว่า2 เดือนคิดทบทวนอย่างรอบคอบที่สุดจากเหตุการณ์ในวันนั้นเขารู้สึกว่าเขาได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งลาออกใช่ครับคุณโอมตัดสินใจลาออกจากงานเขามองว่าปริมาณงานและวิธีการทำงานแบบนั้นมันไม่เหมาะกับเขาในวัยนี้แล้วการทำงานเยอะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาได้แสดงความสามารถแต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็เหมือนทำให้บริษัทมองว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่สามารถแบกงานไว้ได้หลายอย่างจึงมอบภาระงานหนักๆให้เขาเป็นเรื่องปกติคุณโอมเชื่อว่างานก็สำคัญครับเงินก็สำคัญแต่ถ้ามันจะขโมยชีวิตครอบครัวและสุขภาพไปแบบนี้เขามองว่ามันต้องมีที่อื่นที่ใส่ใจเขามากกว่านี้อย่างแน่นอนครับการลาออกอาจจะพาเราไปเจอพื้นที่ที่ดีกว่าเหมาะสมกว่าและสามารถดึงศักยภาพของเราออกมาได้เยี่ยมกว่าเดิมก็เป็นได้ครับหลังจากที่เราพูดถึงเรื่องความสำคัญของสุขภาพกายไปแล้วสุขภาพใจก็เป็นเรื่องที่ห้ามปล่อยปละละเลยเด็ดขาดครับมันเป็นปัจจัยหลักในการกำหนดความสุขของชีวิตเราก็ว่าได้ครับงานวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเขาได้มีการเก็บข้อมูลนานกว่า85 ปีจากข้อมูลพบว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้คนมีความสุขมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ครับดังนั้นถ้าเราอยากมีสุขภาพใจที่ดีเราก็ต้องใส่ใจในความสัมพันธ์ในชีวิตกันหน่อยนะครับความสัมพันธ์ที่ดีจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีส่วนประกอบหลักอย่างความรักอยู่ในนั้นหนังสือเล่มนี้ได้แนะนำกับเราว่าการที่เราจะดูแลคนอื่นได้เราต้องดูแลตัวเองก่อนเสมอนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีก็ต้องทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้คนอื่นต้องคอยเติมเต็มให้คนอื่นอยู่ตลอดเวลาสิ่งนี้มันไม่จริงเลยครับหากเรามัวแต่ดูแลคนอื่นมากเกินไปจนไม่ใส่ใจตัวเองในที่สุดเราก็จะไม่สามารถประคองอะไรไว้ได้เพราะหมดแรงซะก่อนครับ
สังเกตเวลาที่ตัวเองเหนื่อยหรือนอนไม่พอสมองล้าความอดทนต่อสิ่งต่างๆของเรามันจะลดต่ำลงครับเราลองมาปรับมุมมองกันใหม่นะครับการรักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัวเราจะไม่สามารถรักใครอย่างจริงจังได้เลยจนกว่าที่เราจะรู้ว่าเราต้องรักตัวเองอย่างไรพูดง่ายๆก็คือเมื่อไหร่ที่รักตัวเองเป็นเราจะสามารถรักคนอื่นได้ดีกว่าเดิมแน่นอนครับลองฝึกรักตัวเองด้วย4ขั้นตอนดังนี้ดูนะครับ 1. โอบกอดตัวเองให้เป็นการรักตัวเองจะเกิดขึ้นได้จากการที่เราเห็นคุณค่าในตัวเองครับตระหนักรู้ในข้อดีข้อเสียของตัวเองและยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองหากเราโอบกอดตัวเองเป็นเราจะพร้อมเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตครับ 2. มีทัศนคติของคนที่พัฒนาตัวเองเสมอคือเราเชื่อว่าเราสามารถเป็นคนที่ดีขึ้นได้ปัญหาต่างๆในชีวิตมันจะทำให้เราเติบโตขึ้นได้ความล้มเหลวคือบทเรียนที่ดีของเราข้อ 3. ปฏิเสธให้เป็นการพูดคำว่าไม่อาจจะเป็นเรื่องยากของหลายๆคนเราอาจจะกลัวว่าคนอื่นจะผิดหวังในตัวเราแต่ถ้าเรารู้จักปฏิเสธให้เป็นเราจะไม่ต้องมาคอยทุกข์ใจเองคนเดียวในภายหลังนะครับ 4. โฟกัสที่ความสุขอย่าให้การเป็นผู้ใหญ่ทำให้เราลืมไปว่าคนเราเกิดมาเพื่อมีความสุขมองหาความสุขเล็กน้อยที่เกิดขึ้นในแต่ละวันด้วยความรู้สึกขอบคุณชีวิตของเราจะยิ่งดึงดูดแต่ความสุขเข้ามาหาครับ 5. ลุกขึ้นใหม่ทุกครั้งที่เราล้มนี่เป็นทักษะที่สำคัญของการเป็นผู้ใหญ่เลยครับไม่ว่าชีวิตเราจะต้องล้มลงกี่ครั้งเจอไม่รู้กี่ความผิดหวังความเสียใจพวกนี้ล้วนแต่เป็นความจริงของชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับแต่ถ้าเรากลับมายืนขึ้นได้ใหม่มีทัศนคติที่ดีปัญหาตรงหน้าของเรามันจะกลายเป็นจุดแวะพักที่เราจะผ่านไปได้ดีในทุกครั้งที่เจอครับหลังจากที่เรารักตัวเองเป็นกันในระดับหนึ่งแล้วเราไปต่อกันที่เรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตกันครับความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตคือการสนับสนุนทางอารมณ์ที่จะช่วยให้เราผ่านช่วงเวลายากๆไปได้ความสัมพันธ์ที่ดีคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นคนที่เติบโตขึ้นเป็นคนใจเย็นมีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นและมีการสื่อสารที่ดีกับคนรอบข้างและที่สำคัญความสัมพันธ์ที่ดีจะทำให้เรามองเห็นคุณค่าตัวเองมีอารมณ์ที่มั่นคงและมีความสุขในชีวิตและนี่คือส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีครับ 1. ไม่พยายามเปลี่ยนตัวตนของใครอีกคนหากเรารักใครสักคนการอยู่กับทุกแง่มุมของเขาได้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยครับชื่นชมในข้อดียอมรับในข้อเสียเพราะมนุษย์เป็นสิ่งตรงข้ามกับคำว่าสมบูรณ์แบบ 2. มีบทสนทนาที่ดีต่อกันคำพูดของเรามันสามารถทำให้คนคนหนึ่งยิ้มได้โดยไม่หุบในขณะเดียวกันมันก็ทำให้คนคนหนึ่งร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดถึงที่สุดได้เช่นกันครับดังนั้นเลือกใช้คำพูดที่ให้เกียรติกันไม่ทำร้ายจิตใจกันและกันนะครับต่อให้ความสัมพันธ์ของเราจะใกล้ชิดกันมากแค่ไหนก็อย่ามองข้ามเรื่องของการให้เกียรติกันโดยเด็ดขาด 3. เสมอต้นเสมอปลายการที่เรามีความรักเพิ่มขึ้นตลอดในความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ดีครับแต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ขอแค่ทำให้ดีเสมอต้นเสมอปลายอย่าลดระดับความใส่ใจลงมาก็พอครับ 4. ซื่อสัตย์คุณสมบัติของการเป็นคนรักที่สำคัญที่สุดคือการเป็นคนที่ไว้ใจได้ครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวเป็นคนรู้ใจผมเชื่อว่าต่อให้เขาจะดีมากแค่ไหนแต่เราต้องมาคอยหวาดระแวงตลอดเวลารู้สึกไม่ปลอดภัยนี่ไม่ใช่สัญญาณของความสัมพันธ์ที่ดีแล้วล่ะครับข้อ 5. มีความเป็นเพื่อนที่ดีให้กันเสมอเคล็ดลับสำคัญของทุกความสัมพันธ์ก็คือความเป็นเพื่อนนี่แหละครับสังเกตไหมครับว่าครอบครัวที่พ่อแม่เป็นเพื่อนกับลูกได้ครอบครัวนั้นจะมีความสุขกันมากๆคนรักก็เหมือนกันครับความสัมพันธ์ที่ดีจะมีความเป็นเพื่อนที่ดีอยู่ในนั้นด้วยเสมอครับหากเรามีลักษณะตามนี้คงไม่ยากเลยครับที่จะช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตแต่ถึงยังไงถึงผมจะบอกว่าความสัมพันธ์ที่ดีจะช่วยให้ชีวิตเรามีความสุขมันก็ไม่ได้แปลว่าหากชีวิตของเราตอนนี้ที่เผชิญกับปัญหาความสัมพันธ์อยู่แล้วเราจะสุขไม่ได้นะครับผู้เขียนเขาได้บอกว่าคุณจะรอให้ชีวิตไม่โหดร้ายแล้วค่อยมีความสุขไม่ได้โอ้โหมันช่างเป็นคำที่เตือนสติได้ดีมากๆเขาบอกว่าจริงๆแล้วชีวิตต้องไม่สุขบ้างนั่นแหละเราถึงจะมีความสุขหมายความว่าชีวิตต้องเผชิญหน้ากับความไม่สุขบ้างครับเราถึงจะเรียนรู้ว่าความสุขคืออะไรการพยายามมีความสุขตลอดเวลาเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยครับคุณมาร์คแมนสันผู้เขียนหนังสือ The Subtle Art of Not Giving a Fuck หรือแปลเป็นไทยว่าศิลปะของการไม่ต้องแคร์อะไรทั้งนั้นเขาได้กล่าวว่าเพื่อที่จะมีความสุขเราต้องการบางสิ่งเพื่อแก้ไขความสุขจึงจำเป็นต้องมีปัญหาความสุขเป็นรูปแบบหนึ่งของการลงมือทำเป็นสิ่งที่ต้องทำไม่ใช่สิ่งที่จู่ๆคุณจะได้รับมาเฉยๆชีวิตมันไม่เคยง่ายเลยครับพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้มาถึงความสุขอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเลยถ้าเราไม่เลือกที่จะมีความสุขตั้งแต่ตอนนี้
ต่อให้วันนี้ความสัมพันธ์เราจะยังไม่ดีแต่เราก็เลือกที่จะมีความสุขได้ครับพอเราเปิดพื้นที่ให้ตัวเองมีความสุขมันก็คือการรักตัวเองในรูปแบบหนึ่งเมื่อเรารักตัวเองเป็นเราก็รักคนอื่นได้เมื่อนั้นความสัมพันธ์เราก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นไปด้วยเห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นมาจากตัวเราหมดเลยและเนื้อหาส่วนท้ายของเราในวันนี้ผมจะขอฝากจดหมายที่คุณถนอมเจ้าของเพจแท็กบักหนอมได้เขียนให้ลูกชายในอีก20ปีข้างหน้าที่คุณถนอมเขาเขียนนะครับก็เพราะว่าเขากังวลว่าความแตกต่างของวัยจะทำให้เขากับลูกชายห่างกันไปเรื่อยๆกลัวว่าในสักวันเขาเองจะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีความคิดเปลี่ยนไปเป็นคนละคนกับเขาในปัจจุบันนั่นจึงเป็นที่มาของจดหมายฉบับนี้ที่เขียนถึงลูกในวันที่จะต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ในวัยเริ่มต้นทำงาน พูดง่ายๆก็คือเป็นคำแนะนำที่คุณถนอมอยากฝากไว้ให้ลูกนั่นเองครับซึ่งผมคิดว่าคำแนะนำเหล่านี้มันก็มีประโยชน์ต่อพวกเราทุกคนเหมือนกันครับเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับเขาบอกว่าจงทำผิดพลาดให้มากที่สุดหมายความว่าให้ลองทำหลายอย่างที่ยากลำบากหรือสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าชีวิตจะได้ทำเพราะว่าต่อให้เราทำมันจนชำนาญมันก็ยังจะมีเรื่องที่ผิดพลาดเกิดขึ้นอยู่ดีนั่นแหละครับความผิดพลาดพวกนั้นอาจจะทำให้เราโดนคนอื่นด่าได้โดนสังคมต่อว่าหรือโดนบทลงโทษมากมายจนอาจจะท้อใจว่าทำไมมันถึงได้แย่ขนาดนี้แต่จุดสำคัญของความผิดพลาดที่ว่าก็คือเราต้องไม่พลาดเรื่องเดิมซ้ำๆครับเพราะนั่นมันจะเท่ากับว่าเราไม่ใส่ใจชีวิตของตัวเองในช่วงแรกของการทำงานจงเรียนรู้ความผิดพลาดให้เต็มที่มันไม่ได้มีอะไรแย่อย่างที่คิดความผิดพลาดเป็นสิ่งที่บอกว่าเราผ่านอะไรมามากครับและประสบการณ์เหล่านั้นจะทำให้เราเป็นคนที่อดทนต่อชีวิตได้ดีขึ้นข้อที่2คือให้หัดมองโลกในแง่ร้ายในทุกครั้งที่ตัดสินใจทำอะไรใหม่ๆหมายความว่าให้เราวิเคราะห์ worst case scenario หรือสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่อาจเกิดขึ้นได้ในชีวิตของเราเพราะทุกครั้งที่เราตัดสินใจลองทำอะไรใหม่ๆแน่นอนครับว่าเราต้องเจอกับความผิดพลาดแต่เราต้องไม่ประมาทจนทำลายชีวิตของตัวเองหากตั้งคำถามว่าถ้าสถานการณ์ที่แย่ที่สุดมันเกิดขึ้นเราจะยังไหวไหมถ้าไหวก็ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วเช่นถ้าจะลาออกจากงานที่ทำอยู่ก็ควรตอบให้ได้ว่าถ้าที่ใหม่ไม่ดีอย่างที่คิดจะมีชีวิตต่อยังไงจะมีเงินใช้พอไหมลองประเมินออกมาดีๆและอีกสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือในหลายๆเรื่องของชีวิตหากเราต้องเจอกับสถานการณ์ที่เลวร้ายจริงๆถ้ายังพอมีเงินเหลืออยู่จะไม่ลำบากมากดังนั้นต้องบริหารจัดการเงินตัวเองให้เป็นถ้าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงให้เริ่มจากการใช้ให้น้อยอย่าเป็นหนี้ที่ไม่จำเป็นมีเงินเหลือเก็บทุกเดือนให้ได้ถ้าทำพวกนี้จนติดเป็นนิสัยมันจะทำให้เรามีวินัยมากพอที่จะรับผิดชอบการเงินของตัวเองได้ดีในระดับหนึ่งมันจะช่วยให้เราผิดพลาดได้บ่อยแต่เกิดความเสียหายน้อยลงยิ่งถ้าเราเก่งในเรื่องของการลงทุนและบริหารจัดการการเงินก็อาจจะพบช่องทางการหาเงินเพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่งเหมือนกันครับถัดมาเป็นเรื่องของเป้าหมายชีวิตรู้ไหมว่าทำไมซูเปอร์ฮีโร่เขายังเป็นซูเปอร์ฮีโร่อยู่ได้ทั้งที่ทุกคนก็มีปัญหาชีวิตเหมือนกันหมดชีวิตซูเปอร์ฮีโร่ไม่ได้ดีกว่าคนธรรมดาอย่างเราเลยครับเหตุผลที่ทำให้ซูเปอร์ฮีโร่เขายังเป็นซูเปอร์ฮีโร่อยู่ได้ก็เพราะว่าเขามีเป้าหมายชีวิตที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นการช่วยโลกช่วยเมืองทำเพื่อคนรักหรือต้องการจะรักษาธรรมชาติผมจะไม่บอกว่าเป้าหมายชีวิตที่ดีมันควรเป็นแบบไหนเพราะนั่นมันคือการคาดหวังในชีวิตของกันและกันแต่ต้องกำหนดเป้าหมายของตัวเองให้ได้ตอบให้ได้ว่าชีวิตของเราต้องการอะไรโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับใครเป้าหมายที่ดีควรทำให้เรามีความสุขในระหว่างลงมือทำเพราะอย่างน้อยถ้าเราต้องตายไปในวันที่เรากำลังทำตามเป้าหมายอยู่แม้ว่ามันจะยังไม่สำเร็จเราก็คงจะนอนตายตาหลับต่อไปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสุขนะครับความสุขของคนเราควรเป็นเรื่องธรรมดาและความสุขของเราควรจะเป็นของเราจริงๆคุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมยิ่งเติบโตมากขึ้นความสุขมันดูน้อยลงไปเรื่อยๆคุณถนอมบอกว่าจริงๆแล้วความสุขเราอาจจะไม่ได้น้อยลงหรอกครับเราแค่ชินกับความธรรมดาและคาดหวังกับความสุขมากขึ้นเรื่อยๆแต่ในวันที่ลำบากทุกข์ใจหรือเจ็บป่วยจะรู้เลยว่าไอ้ความธรรมดาของชีวิตที่ว่านี้แหละมันคือความสุขที่สุดแล้วคุณถนอมเขาเคยถามภรรยาของเขาว่าช่วงไหนที่ภรรยาของเขามีความสุขมากที่สุดภรรยาของเขาก็ตอบว่าก็ตอนนี้ไงตอนที่ทุกคนในครอบครัวยังปกติอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตายังติดต่อกันได้พูดคุยกันได้แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนี่คงเป็นคำอธิบายของคำพูดที่ว่าจงมีความสุขกับความธรรมดาและเรียนรู้ว่าชีวิตที่ธรรมดาก็มีความสุขได้เหมือนกันและที่บอกว่าความสุขของเราควรเป็นของเราจริงๆหมายถึงว่าบางทีเราอาจจะคาดหวังว่าหน้าที่ของเราคือการทำให้คนที่เรารักมีความสุขไม่ว่าพวกเขาจะต้องการอะไรเราต้องตอบสนองให้ได้ทุกอย่างแต่ที่จริงแล้วคนเราต้องมีความสุขด้วยตัวเองให้ได้ครับไม่ใช่เอาความสุขของเราไปผูกติดกับความรู้สึกของคนอื่นไม่อย่างนั้นตอนที่เราตอบสนองความต้องการของคนอื่นไม่ได้
มันก็จะทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุขเลยเราจะรู้สึกว่าตัวเองทำได้ต่ำกว่าความคาดหวังและนี่คือใจความหลักของจดหมายฉบับนี้ครับสำหรับผมแล้วหนังสือเล่มนี้ถือว่าเป็นหนังสือที่อ่านง่ายมีเนื้อหาสบายๆแต่แฝงไปด้วยข้อคิดมากมายเลยครับหลายๆเรื่องเราอาจจะเคยได้ยินผ่านๆหูกันมาบ้างแล้วแต่พอได้กลับมาอ่านในหนังสือเล่มนี้ก็ยิ่งทำให้เข้าใจเรื่องราวต่างๆได้ลึกซึ้งมากกว่าเดิมขึ้นไปอีกโดยเฉพาะเนื้อหาของจดหมายในฉบับสุดท้ายผมชอบมากๆเลยครับที่ภรรยาของคุณถนอมบอกว่าตอนที่ทุกคนในครอบครัวยังปกติอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตายังพูดคุยกันได้แค่นี้ก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขของเขาแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นความธรรมดาที่พวกเราเผลอมองข้ามกันบ่อยมากๆเลยครับถ้าให้สรุปในแบบของผมก็คงพูดประมาณว่าในวันที่เรากำลังเติบโตต่อสู้อยู่ในเส้นทางของเราพยายามสู้ชีวิตแต่ก็ต้องเจอกับชีวิตที่สู้เรากลับถ้าเรามองว่าการที่เราจะชนะได้นั้นคือการที่เราต้องได้ทุกสิ่งที่ต้องการต้องแก้ทุกปัญหาให้หมดไปจากชีวิตถ้าคิดแบบนี้เราคงจะไม่มีทางชนะได้อย่างแน่นอนครับแต่ถ้าเรามองว่าชัยชนะของเราคือการที่เราสามารถมีความสุขได้ท่ามกลางปัญหาต่างๆในชีวิตโดยผ่านการเปลี่ยนมุมมองผ่านการวางแผนที่ยืดหยุ่นแบบนี้เราน่าจะสามารถชนะได้ไม่ยากเลยครับยิ่งเราเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีมากเท่าไหร่ชีวิตกลับจะยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเรามากเท่านั้นหาจังหวะในชีวิตของตัวเองให้เจอในทุกช่วงวัยมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันออกไปเราไม่ต้องกดดันตัวเองว่าต้องเก่งเหมือนคนนั้นต้องทำได้ดีเหมือนคนนี้แก่นหลักของหนังสือเล่มนี้ก็คือหัวใจของเรานั่นเองครับดูแลหัวใจตัวเองให้ดีที่สุดแล้วการงานการเงินสุขภาพความสัมพันธ์ของเราก็จะถูกยกระดับให้ดีขึ้นไปด้วยเช่นกันอย่าลืมนะครับว่าความสุขของเราควรเป็นของเราจริงๆถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองจากช่องเราเล่าเรื่องและสำหรับใครที่อยากเป็นนายทุนเลี้ยงกาแฟผมตอนนี้ช่องของเราเปิดให้สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นมาเป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตของช่องเราเล่าเรื่องกันนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ